สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแพง Forever อีกแล้วนะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอประทานโทษด้วยนะคะวันนี้แพง Forever นะคะก็จะมาอัปเดตสกุชชี่ก็แอบแกะไปแล้วนะสกุชชี่นี้นะคะแต่ก็อยากรีวิวก็เดี๋ยวไปดูอย่างแรกกันเลยอย่างแรกก็จะเป็นอันนี้ซื้อจากนี้จะแปลนะมีกล่องอันนี้คือแท็กมันหลุดนะคะแล้วก็มีบอลเชนปักกี้อยู่ในนี้นะเป็นของคิตตี้นะก็เห็นแท็กแล้วเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ลูกพีชอันนี้จะไม่ค่อยสวยนะเห็นได้ว่ามีรูเป็นเล็กก็เห็นได้ว่าแพ็กเกจจะปิดไม่ได้เลยเดี๋ยวให้ดู QR code ด้วยนะอันนี้น่าจะแรนิดนึงนะเป็นปี 2015นี่นะ QR code กล้องไม่โฟกัสมันคือยังโฟกัสอยู่เลยเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกนี่ก็จะเป็นตัวสกูชี่มันก็จะนิ่มๆนะคะนี่นะลายเส้นไม่เห็นปี 2015มันไม่เห็นไม่เป็นไรน่ารักมากๆเลยเป็นคิตตี้นะสี่มีแบบมีมือออกมาด้วยแล้วก็มีอันนี้ยังมีราคาติดแบบมารู้ชาลาโคนนะอันนี้น่ารักมากเนี่ยนี่ปี 2016เพิ่งออกใหม่เลยจริงๆอยากได้ซินนามอนตัวนี้กับปอมจริงๆมีปอมนะแต่ว่าก็แบบมาดูก็น่ารักดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะทีนี้จะไม่ตัดต่อเหมือนเดิมไหมที่เราก็ตัดต่อเยอะเหมือนกันเยอะมากแล้วก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่แล้วทีนี้ขอทำให้มันดีขึ้นแต่ไม่รู้จะดีขึ้นปะนี่นะอันนี้น่าจะเห็นลายเส้นอยู่มีสโลนิดนึงโอเคแกะกันเลยคือตัวนี้น่าสงสารมากเลยดูดิหลุดออกมาหมดเลยบอลเชนสีชมพูแล้วก็นี่นะก็จะเป็นตัวสกูชี่น่ารักมากและนี่ก็จะเป็นบอลเชนสีทองและนี่ก็จะเป็นแท็กค่ะคือบางทีนะคะถ้าเกิดบนสกูชี่ซาริโออย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีลายเส้นนะคะก็ให้เราดูที่แท็กนะคะตรงนี้เลยค่ะมันก็จะมีเขียนแบบว่าอันนี้เขาเขียนมาว่า767988929396แล้วก็16นะคะก็คือปี 2016นะคะคือเลข16ค่ะนี่มันนุ่มมากสโลว์มากเลยค่ะไปดูแท็กอีกทีเพื่อนๆชอบการ์ตูนซาริโอตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะสำหรับของน้องแพงนะคะน้องแพงชอบซินนามอนโรลนะคะเพราะว่าทุกอย่างของน้องแพงก็แทบจะเป็นซินนามอนโรลไม่ทุกอย่างนะคะก็คือช่วงนี้ก็ใช้ซินนามอนนะเวลาไปซื้อของก็ซินนามอนโครมิอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ทวินสตาร์กูเดทามะอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อหมดแต่คือถ้าให้ชอบที่สุดชอบซินนามอนโรลค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมถึงชอบซินนามอนจะบีบสกูชี่ให้ดูไปด้วยค
คือตอนนั้นน่ะเข้าไปในลิฟต์ค่ะแล้วมีพี่คนนึงอ่ะเขาถือกระเป๋าเป็นกระเป๋าหูรูดอ่ะซินนามอนโรแล้วเห็นมันน่ารักดีแล้วก็เลยชอบนั่นแหละค่ะแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมเล่านะคะว่าทำไมเพื่อนถึงชอบตัวละครซาริโอตัวนั้นแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าชอบตัวไหนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพง Forever ด้วยนะคะวันนี้ลาและบ๊ายบายสวัสดีค่ะ